สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆนะครับสำหรับการปรับให้ตัวโปรแกรม Activity Monitor เนี่ยของตัว Mac นะครับทำงานแบบกลับมาเป็นเหมือนปกตินะครับคือเริ่มเรื่องเนี่ยจริงๆเราก็คือมีน้องท่านหนึ่งครับถามเข้ามาในตัวเพจ Facebook นะครับว่าเนี่ยตัวโปรแกรม Activity Monitor ของเขาเนี่ยคือเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่มีคอลัมน์ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยนะครับปกติเนี่ยก็เปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือมี CPU Memory อย่างเงี้ยครับมันจะมีแถวๆของมันนะครับเนี่ยครับโชว์ว่าใช้เมมไปเท่าไหร่หรือ CPU ใช้ไปเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ของเขาเนี่ยคือเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบโล่งๆเลยนะครับก็คือแบบมีแค่ตัวโปรแกรมที่เปิดอยู่นะครับซึ่งผมก็ช่วงตอนแรกนะผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นที่เวอร์ชันหรือเปล่าหรือไม่ซัพพอร์ตยังไงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วอาจจะเป็นจากตัว preference นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถมาลองเลือกเบื้องต้นนะครับในตรงนี้ก่อนก็ได้นะตรง view เนี่ยครับเนี่ยคอลัมน์ตรงนี้นะมาติ๊กปิดเปิดตรงนี้นะครับแต่ว่าในบางทีเนี่ยโปรแกรมตัว preference ของตัวโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะเสียไปนะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีการอื่นนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนนี่แหละว่าจะทำไงนะครับคือตอนท้ายเนี่ยก็คือพอทำตามวิธีที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยมันก็ใช้งานได้อยู่นะก็คือไปลบตัว preference นะครับนี่นะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถตอนท้ายเนาะก็สามารถทำได้วิธีการนะครับก็คือเข้าไปตรงไฟเดอร์นะครับเปิดขึ้นมานะครับก็อยู่หน้าไหนก็ได้นะครับไม่ต้องสนใจมันไปที่ Go นะครับแล้วก็คลิก Go to folder นะครับเสร็จแล้วก็กด Copy นะครับผมจะทิ้งตัวลิงก์ไว้ไม่ใช่ตัวลิงก์ครับเป็นข้อความนะครับก็คือเข้าไปจริงๆถ้าเข้าไปตามโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับเข้าไปใน Library Preference แล้วก็เข้าไปหาตัวActivity Monitor .plist อันนี้นะครับแต่ว่าก็สามารถ Copy ข้างล่างในตัว description นี้นะครับไปแล้วก็วางลงไปเลยนะครับแล้วก็กด go ปุ๊บมันก็จะเปิดตัวโฟลเดอร์นั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ไฟเดอร์เนี่ยมันจะ select ไฟล์นี้ให้เลยนะครับทีนี้ให้เราคลิกขวานะครับกด move to trash อย่างนี้นะครับลบทิ้งไปได้เลยแต่ก่อนทำเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปิดโปรแกรมก่อนอันนี้ผมข้ามขั้นตอนนะก็คือปิดโปรแกรมก่อนแล้วก็มาลบอันนี้นะทีนี้ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับโอเคเปิดขึ้นมาปึ้งเรียบร้อยนี่นะครับมันก็จะโชว์ตัวเหมือนรีเซ็ตโปรแกรมนะครับตัว preference ที่ตั้งค่าไว้นะครับก็ทำให้สามารถใช้โปรแกรม Activity Monitor แบบสมบูรณ์ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับแค่นี้ครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ